ค่ะคุณผู้ชมบอกเลยว่าอิมแม่ใจบอดีจริงๆยังไงจ๊ะคือความสัมพันธ์คู่นี้ก่อนหน้านี้หลายคนก็แฮปปี้เพราะว่า10 ปีเลิกรากันไปกลับมาคบกันได้สำหรับก๊อฟแล้วก็ขวัญอุสามณีนั่นเองแต่ว่ามาคราวนี้เหมือนมีสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างที่ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะไปไม่รอดอีกแล้วค่ะเกิดกลิ่นตุ่ๆให้หลายคนงุนงงในความสัมพันธ์ของคู่รักนักแสดงขวัญอุสามณีและก๊อฟพิชยะนะคะขวัญเนี่ยโพสต์ภาพใน IG ค่ะพร้อมกับบรรยายข้อความบอกว่าเธอขอบคุณทุกคนที่มอบความรักความรู้สึกดีๆให้เธอแต่ทั้งนี้ค่ะขวัญเองก็อยากให้ทุกคนเคารพในการตัดสินใจของตัวเธอเองแล้วก็ฝ่ายชายด้วยเนื่องจากว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยไม่สามารถอธิบายได้จริงๆพร้อมขอร้องเลยนะคะว่าไม่อยากรับแท็กเรื่องราวอะไรอีกคือไม่ต้องแท็กมาหาเธอแล้วเพราะว่าเธอไม่แฮปปี้เลยที่ได้เห็นแท็กต่างๆที่ส่งมาให้นะคะเหมือนไม่อยากรับรู้ใช่ขอใช้ชีวิตอยู่กับความเป็นจริงแล้วก็ทำหน้าที่ของเธอต่อไปดีกว่างานนี้บรรดาแฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจใน IG ของนักแสดงสาวอย่างมากมายนะคะแล้วก็แน่นอนแหละว่าหลายคนคิดไปในทางเดียวกันนะว่าคู่นี้ต้องมีปัญหาอะไรกันแน่ๆเลยเลิกกันไปแล้วหรือเปล่านะคะส่งสัญญาณชัดมาขนาดนี้นะคะและในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะเดี๋ยวก๊อฟเนี่ยจะมีคิวออกงานอีเวนต์แต่ว่าจะให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้หรือเปล่าทางบันเทิงไทยรัฐก็จะรออัปเดตให้คุณผู้ชมฟังกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าเขาให้สัมภาษณ์นะแต่ว่าเข้าใจแหละถ้าเกิดว่าไม่ให้ก็มันเป็นแผลใหม่อยู่เราไม่รู้ความสัมพันธ์เขาตอนนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างแต่ที่แน่ๆตอนนี้อาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่นะบางทีเขาก็ขอไปเคลียร์ของเขาเองก่อนไงแล้วก็พร้อมเมื่อไหร่ก็อาจจะมาบอกกันนะคะ